น้องโบวีเด้อจ้าใครได้ข่าวกินเลขนั่นถึงคอมเมนต์มาให้น้องโบวีด้วยเด้อจ้ามื้อนี้น้องโบวีก็ได้ข่าวกินเลขกับสมตำทะเลเด้อจ้าใส่หัวใส่โอ่งนั่นเด้อจ้าใครอยากกินบ้างจ้าอีจ้าปลาหมึกตัวใหญ่ๆด้วยจ้าปูม่าจ้ากุ้งตัวใหญ่ๆด้วยจ้ามากินกันเลยจ้าอีจ้าปลาหมึกด้วยจ้าแซ่บอีจ้ากุ้งด้วยจ้าสุดยอดเลยจ้าปูม่าด้วยจ้าหัวไก่อกจ้าพี่จ้าพักจ้าเอาใส่กินกันพักแจ้งเสกอีหลีเมจ้าพี่จ้าพี่จ้าอีหลีมากมายจ้ะโตใหญ่เลยจ้ะปูม่าเลยจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะพี่จ้าสุดยอดอีหลีจ้าโอเปอร์แมนจ้ะสุดยอดอีหลีจ้าหวานแซ่บนัวจ้าปลาหมึกเป็นหนวดเลยจ้าคำถามคือเมื่อกี้เฮ็ดอีหยังด้วยจ้าสิกินน้ำปลาเด็กจ้าแซ่บอีหลีจ้าแซ่บด้วยจ้าใครกินข้าวกับอีหยังก็ทิ้งคอมเมนต์บอกโบวีเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้โบวีบรรณาภาเพลินก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ